คอท่อเป็นไทเทเนียมนะครับไทเทเนียมปลายอาคาตอนนี้ผมถอดจุกลดเสียงออกนะครับโล่งๆครับเป็นไส้ตรงเดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทให้ฟังเสียงกันนะครับว่ามันจะลั่นแบบไหนไปฟังกันเลยSorry, it's DJ.